ตัวจริงของจินชิเนี่ยเป็นเรื่องที่คนอยากรู้มากที่สุดเลยในเรื่องหมอยาโคมแดงซึ่งในคลิปนี้เราจะมาคุยกันว่าจริงๆแล้วจินชิคือใครการเกิดมาของจินชิเป็นเรื่องที่น่าสงสารมากซึ่งถ้าพูดเรื่องจินชิแล้วจะอดพูดถึงเรื่องของราชวงศ์ไม่ได้เพราะว่ามีความเกี่ยวข้องกันอย่างมากซึ่งเรื่องราวของราชวงศ์เนี่ยค่อนข้างที่จะดาร์กมากผิดกับเนื้อเรื่องที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นซึ่งบางช่วงอาจจะเข้มข้นก็จริงแต่ก็ยังสดใสได้ในตอนจบในส่วนความสัมพันธ์ของราชวงศ์ในตอนต้น EP ของวิหารแห่งทางเลือกก็ได้มีการฉายไปถึงเรื่องราวของราชวงศ์ผ่านฝันร้ายของจินชิไปแล้วครั้งหนึ่งเรื่องราวของอดีตจักรพรรดิที่ยืนสั่นแงกอยู่ตรงนี้รสนิยมชอบเด็กซึ่งถ้าเกิดว่ารู้ที่มาของนิสัยนี้แล้วอาจจะทำให้ร้องอหอที่ไม่ใช่โอ้โหก็เป็นไปได้เรื่องราวของพระพันปีอัญชิรวมไปถึงจักรพรรดินีแม่ของอดีตจักรพรรดิความสัมพันธ์ประหลาดในราชวงศ์มันเป็นยังไงกันแน่เราไปเริ่มกันเลยอันดับแรกเรามาเริ่มที่จินชิกันก่อนเลยสำหรับจินชิเนี่ยคงไม่มีใครคิดว่าเขาเป็นขันทีจริงๆอยู่แล้วโดยเฉพาะเมาที่จับสังเกตได้หลายอย่างซึ่งแต่ละอย่างห่างไกลกับบุคลิกที่จินชิพยายามที่จะแสดงมากยกตัวอย่างเช่นจินชิมีอำนาจที่มากเกินไปสำหรับขันทีทั่วไปซึ่งจริงอยู่ที่ขันทีบางคนนั้นมีอำนาจมากสามารถจัดการอะไรหลายต่อหลายอย่างได้แต่ว่าขันทีเหล่านี้ไม่ได้มีอิทธิพลในการควบคุมข้อมูลข่าวสารโดยเฉพาะในด้านการเมืองเหมือนอย่างจินชิแต่จินชิมีสายกระจายไปอยู่ทั่วทั้งวังทำให้รู้ข่าวคราวต่างๆมากมายรู้เรื่องทุกอย่างแบบที่คนธรรมดาไม่รู้ควบคุมข้อมูลในระดับที่ถ้าไม่ใช่เชื้อพระวงศ์หรือขุนนางระดับสูงจะไม่มีวันรู้เด็ดขาดขันทีที่รู้เรื่องราวความเป็นมาในวังอย่างกับ CIA แบบนี้มันไม่น่าจะเป็นไปได้หรือจะเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เมาสังเกตมาตลอดก็คือร่างกายที่สมบูรณ์แบบจนเกินไปการตอนทำให้ความเป็นชายนั้นหมดไปแต่จินชิมีตัวสูงโปร่งร่างกายกำยำไม่ได้มีสิ่งไหนที่บอกว่าสูญเสียความเป็นชายไปเลยแล้วไหนจะความสัมพันธ์ของจินชิกับอดีตจักรพรรดิอีกเพราะว่าอย่างน้อยๆจินชิก็สนิทกับจักรพรรดิมากจนเกินไปจนบางทีเมาคิดเลยว่าจินชิเนี่ยมีอะไรลึกซึ้งกับจักรพรรดิมากกว่าขันทีรับใช้หรือเปล่านะและอีกพฤติกรรมหนึ่งที่ไม่เหมือนขันทีเลยคือความเจ้าชู้ของจินชินี่แหละจากการเข้ามาหยอกล้อมาแอลเมาแล้วเนี่ยนี่ไม่ใช่ลักษณะของคนที่สูญเสียความเป็นชายเลยยังมีเสน่ห์และยังมีความซนที่จะหยอกล้อคนที่จินชิสนใจอย่างเมาอยู่ตลอดหรืออีกข้อหนึ่งถ้าจะพูดให้ชัดเลยก็คือหลังจากนี้เมาก็จะไปเจอกบของจินชิอีกซึ่งข้อนี้ฟันธงได้เลยว่าไม่ใช่ขันทีแน่นอนทีนี้จินชิไม่ใช่ขันทีแล้วเป็นใครล่ะซึ่งเชื่อว่าหลายคนมีในใจแล้วว่าจินชิคือใครบางคนก็จะบอกว่าจินชิเป็นน้องชายของจักรพรรดิบางคนก็บอกว่าเป็นลูกของจักรพรรดิหรือที่เรียกว่าเป็นราชทายาทจินชิหรือชื่อจริงก็คือซุยเกสึแห่งตระกูลคาถ้าเรียกชื่อเต็มๆก็คือคาซุยเกสึบทบาทที่เขาเป็นก็คือขันทีอายุ24ปีแต่อย่างที่เมาสังเกตว่าจินชิดูเด็กกว่าคนอายุ24และดูอายุไม่น่าจะห่างจากเมาสักเท่าไหร่ซึ่งจริงๆแล้วจินชิอายุแค่19ปีแต่ผมไม่อยากจะให้ซีเรียสกับตัวเลขสักเท่าไหร่เพราะว่าเรื่องหมอยาคมแดงเนี่ยเป็นเรื่องที่เวลาเดินหมายความว่ายังไงหมายความว่าเวลามีการเดินไปพร้อมกับเนื้อเรื่องเช่นผ่านไปแล้ว1ปี2ปี3ปีเพราะฉะนั้นจินชิก็จะอายุเพิ่มมากขึ้นจาก18ไป19ไป20ไม่เหมือนบางเรื่องที่เวลาไม่เดินผมยกตัวอย่างโคนันก็แล้วกันโคนันเนี่ยเป็นเรื่องที่เวลาไม่เดินไม่ว่าเวลาที่แท้จริงจะผ่านไปกี่10ปี20-30ปีโคนันก็ยังอยู่ชั้นเรียนเดิมอายุเท่าเดิมนี่คือเรื่องที่เวลาไม่เดินเพราะฉะนั้นจะเห็นคนเถียงเรื่องอายุของจินชิกันเยอะมากบางคนบอก19บางคนบอก20บางคนบอก21ซึ่งจริงๆแล้วก็ถูกทั้งหมดอยู่ที่ว่าพูดถึงจินชิในช่วงเวลาไหนจินชิมีส่วนสูง5ฟุต11นิ้วหรือก็คือ181เซนติเมตรตัวใหญ่มากซึ่งถ้าเกิดย้อนไปซีซั่นแรกเนี่ยเราจะเห็นเรื่องที่เมาได้เคยสงสัยได้เคยสันนิษฐานเอาไว้แล้วนั่นก็คือจินชิมีบุคลิกลักษณะที่เหมือนกับพระสนมอาตัวซึ่งตอนนี้ได้ออกจากวังไปอยู่ที่อื่นแล้วเราจะสังเกตสิ่งที่เหมือนกันเลยก็คือรูปร่างลักษณะทั้งสองนั้นสูงโปร่งเหมือนกันพระสนมอาตัวดูเผินๆเหมือนผู้ชายด้วยซ้ำซึ่งจินชิดูเหมือนผู้หญิงถ้า2คนนี้สลับกันแล้วก็คงจะเข้าล็อกพอดีไหนจะสีผมไหนจะสีตาแล้วไหนจะเรื่องที่เมาสงสัยอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือเมาบังเอิญไปได้ยินมาว่ามีการสลับตัวทารกนั่นก็คือการสลับตัวขององค์ชายรัชทายาทกับน้องชายของจักรพรรดิซึ่งนั่นก็คือการสลับตัวจินชิกับน้องชายของจักรพรรดิซึ่งเป็นลูกของอดีตจักรพรรดิกับพระพันปีอัญชิแล้วเหตุผลการสลับตัวคืออะไรต้องเล่าไปถึงเรื่องราวของพระพันปีอัญชิซึ่งพระพันปีอัญชิจะปรากฏตัวครั้งแรกในเรื่องตอนงานเลี้ยงในสวนซึ่งสังเกตได้เลยว่าพระพันปีอัญชิเนี่ยดูเด็กมากไม่น่าจะเป็นแม่ของจักรพรรดิแทบจะเป็นพี่สาวของจักรพรรดิได้เลยซึ่งการที่เป็นแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันอดีตจักรพรรดิมีรสนิยมชอบเด็กมีเด็กๆจำนวนมากตกเป็นสนมของอดีตจักรพรรดิพระพันปีอัญชิก็เช่นเดียวกันพระพันปีอัญชิเดิมเป็นลูกนอกสมรสของขุนนางพี่สาวต่างแม่ของอัญชิได้รับเลือกเข้าไปเป็นสนมซึ่งอัญชิก็ติดตามพี่สาวต่างแม่ไปในฐานะ
หญิงรับใช้แต่ถึงเวลาจริงๆอดีตจักรพรรดิดันสนใจอัญชิมากกว่าพี่สาวต่างแม่ทำให้อัญชิท้องลูกคนแรกนั่นก็คือจักรพรรดิองค์ปัจจุบันนั่นเองซึ่งตอนคลอดจักรพรรดิองค์ปัจจุบันด้วยความที่อัญชิยังเด็กหรือก็คืออายุแค่11 ปีซึ่งยากลำบากมากในการคลอดลูกหลวงเหมือนหมอหลวงที่ทำคลอดจำเป็นต้องผ่าคลอดเอาจักรพรรดิออกมาซึ่งก็ทำได้อย่างปลอดภัยเหตุการณ์นี้ทำให้อัญชิมีแผลผ่าที่ท้องซึ่งแน่นอนว่าอัญชิไม่ได้มีแผลแค่ที่ร่างกายแต่มีแผลที่จิตใจด้วยแต่โชคดีที่เธอเป็นคนแข็งแกร่งเลยผ่านมันมาได้ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่แค่อัญชิคนเดียวอดีตจักรพรรดิยังทำเรื่องราวเหล่านี้กับเด็กๆคนอื่นอีกมากมายอดีตจักรพรรดิชื่นชอบเด็กเป็นอย่างมากซึ่งมันมีสาเหตุต้องบอกว่าอดีตจักรพรรดิเป็นจักรพรรดิที่ไม่มีใครเคารพนับถือเลยเป็นจักรพรรดิที่ไร้อำนาจนั่งบัลลังก์จักรพรรดิแค่เพียงในนามเท่านั้นคนที่ควบคุมอำนาจในวังอย่างแท้จริงก็คือจักรพรรดินีแม่ของอดีตจักรพรรดินีควบคุมลูกของตัวเองทุกอย่างกดขี่ลูกสารพัดจนทำให้อดีตจักรพรรดิเกิดอาการโรคจิตหรือเข้าข่ายเรียกว่าบ้าเลยก็ได้อดีตจักรพรรดิมีอาการกลัวผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่ซึ่งอาการนี้แค่เริ่มต้นมาจากการกลัวแม่ของตัวเองเมื่ออาการมากขึ้นก็เลยกลัวผู้หญิงคนอื่นๆด้วยเราจะเห็นในช่วงความฝันของจินชิสังเกตได้เลยว่าพอจักรพรรดินีโผล่มาอดีตจักรพรรดิก็สะดุ้งแล้วเมื่อโดนแตะตัวก็ยิ่งตกใจกลัวจนกอดห่อตัวเองเอาไว้ด้วยความที่กลัวผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่นี่แหละอดีตจักรพรรดิเลยมีความสุขมีความมั่นใจเมื่ออยู่กับเด็กเพราะว่าตัวอดีตจักรพรรดิสามารถที่จะมีอำนาจเหนือเด็กได้ซึ่งเวลามีพระสนมใหม่เข้ามาอดีตจักรพรรดิก็มักจะเลือกคนที่เด็กที่สุดก่อนเสมอซึ่งจริงๆตรงนี้พระพันปีอัญชิก็เคยสงสารอดีตจักรพรรดิเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันแต่ไอ้รสนิยมชอบเด็กนี่แหละมันทำให้ขุนนางคนอื่นๆใช้ประโยชน์จากเรื่องราวตรงนี้นั่นก็คือถ้าเกิดใครมีลูกสาวเด็กๆก็มักจะส่งเข้ามาถวายให้เป็นสนมของจักรพรรดิซึ่งภายหลังก็จะมีเรื่องราวยุ่งๆจากบรรดาลูกคนอื่นๆของจักรพรรดิเข้ามาทำให้เรื่องวุ่นวายเข้าไปอีกเมื่อเวลาผ่านไปพระพันปีอัญชิก็เริ่มที่จะโตขึ้นอดีตจักรพรรดิจากที่เคยกดขี่ข่มเหงเธอตอนนี้เริ่มที่จะกลัวเธอขึ้นมาแล้วอัญชิรู้ดีว่าอีกไม่นานเธอจะต้องโดนปลดอย่างแน่นอนด้วยความที่อัญชิถูกเลี้ยงมาในครอบครัวที่เข้มแข็งถูกสอนให้แก้แค้นอัญชิไม่ต้องการให้อดีตจักรพรรดิเอาคนอื่นมาแทนตัวเองและบวกกับความแค้นที่อัญชิโดนบังคับในอดีตแล้วก็ยิ่งแค้นเข้าไปอีกเมื่อนึกถึงเด็กสาวคนอื่นๆที่ก็มีชะตากรรมเดียวกันอัญชิก็เลยตัดสินใจที่จะมีลูกกับอดีตจักรพรรดิอีก1 คนโดยที่อัญชิเป็นคนจัดการเองทั้งหมดแถมยังเปิดแผลผ่าคลอดให้ดูแล้วพูดจาเหยียดหยามเกี่ยวกับแผลเป็นนี้ด้วยเรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงใจเด็ดสมกับที่เป็นพระพันปีแห่งอาณาจักรลี่จริงๆเหตุการณ์นี้ยิ่งสะท้อนความอ่อนแอของอดีตจักรพรรดิซึ่งความอ่อนแอนี้ไม่แม้แต่ขุนนางที่รับรู้ประชาชนเองยังรับรู้ได้ถึงความไม่มีน้ำยาแล้วในวันคลอดก็เกิดเหตุการณ์ที่เมาบังเอิญไปรู้เข้านั่นก็คืออัญชิกับอาตัวคลอดลูกในเวลาเดียวกันซึ่งในตอนคลอดอัญชิมีอาการน่าเป็นห่วงเพราะว่าตอนที่อัญชิมีลูกคนแรกก็คือมีจักรพรรดิตอนนั้นอัญชิอายุน้อยและมีการผ่าคลอดซึ่งในการคลอดท้องที่2นี้ก็เลยเกิดภาวะที่น่าเป็นห่วงทำให้ต้องรีบตามหมอหลวงที่ทำคลอดให้กับอาตัวรีบไปดูอาการของอัญชิแทนซึ่งหมอหลวงทำคลอดคนนั้นก็คือหลัวเหมือนพ่อเฒ่าของเมาสุดท้ายทั้งแม่และเด็กทั้ง2ก็ปลอดภัยทั้งคู่แต่พระสนมอาตัวมีความจำเป็นที่จะต้องตัดมดลูกทิ้งทำให้มีลูกอีกไม่ได้หลังจากนั้นพระสนมอาตัวมีความกังวลเรื่องลูกของตัวเองซึ่งก็คือจินชิตอนนั้นเองจินชิมีภาวะน้ำหนักน้อยพระสนมอาตัวกังวลมากไม่รู้จะทำยังไงดีก็เลยเดินทางไปเข้าเฝ้าอัญชิพระสนมอาตัวบอกกับอัญชิว่าถ้าเราสลับเด็กกันแล้วก็ไม่มีใครรู้อย่างแน่นอนซึ่งในตอนที่พูดพระสนมอาตัวกับพระพันปีอัญชิอยู่กันแค่2 คนบรรดาหญิงรับใช้ออกไปรอข้างนอกจนหมดพระพันปีอัญชิจะตัดสินใจยังไงจริงๆแล้วพระพันปีอัญชิได้รู้สึกผิดกับเหตุการณ์ที่ตัวเองทำกับจักรพรรดิองค์ก่อนไปเลยรู้สึกไม่สามารถรักลูกชายคนนี้ได้อัญชิเลยยอมสลับลูกกับอาตัวก็คือเอาหลานมาเลี้ยงแทนนั่นก็คือจินชิส่วนพระสนมอาตัวเอาลูกของอดีตจักรพรรดิมาเลี้ยงหรือก็คือเอาน้องมาเลี้ยงนั่นเองเราจะสังเกตเห็นว่าเด็กคนนี้ไม่ได้มีลักษณะที่เหมือนอาตัวตาอาจจะคล้ายๆอาจจะสีม่วงๆคล้ายๆแต่สีผมนั้นไม่ใช่เลยซึ่งเด็กคนนี้ถูกเลี้ยงโดยหัวหน้านางกำนันของพระสนมอาตัวซึ่งให้เด็กกินน้ำผึ้งทำให้สุดท้ายลูกของพระพันปีอัญชิต้องตายด้วยพิษของน้ำผึ้งลองคิดดูว่าอาตัวจะรู้สึกยังไงตัวเองเป็นคนไปขอสลับเด็กกับเขาเสร็จแล้วทำลูกเขาตายผมว่าตรงนี้อาตัวน่าจะรู้สึกผิดมากๆเหมือนกันด้วยเหตุนี้ทำให้จินชิถูกเลี้ยงดูในฐานะน้องชายของจักรพรรดิมาตลอดอยากจะให้ดูตรงนี้นิดนึงนี่คืออดีตจักรพรรดิสมัยยังหนุ่มๆจะสังเกตได้ว่ารูปงามเหมือนจินชิเลยหรือจะพูดให้ถูกก็
คือจินชิรูปงามเหมือนอดีตจักรพรรดิองค์ก่อนโดยที่มีลักษณะสีผมกับสีตาเหมือนกับแม่ก็คือพระสนมอาตัวซึ่งจริงๆแล้วฐานะของตัวเองจินชิน่าจะรู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นลูกของพระสนมอาตัวไม่อย่างนั้นคงไม่ขอมาดูแลวังหลังเหตุผลที่ขอมาดูแลวังหลังน่าจะเพราะอยากต้องการใกล้ชิดกับแม่ของตัวเองซึ่งอย่างที่ผมบอกไปในตอนต้นคลิปเมื่อความจริงเปิดเผยคนที่น่าสงสารที่สุดก็คือจินชิเพราะว่าถึงแม้จะรู้ว่านี่คือแม่ของตัวเองแต่ก็ไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันแบบแม่ลูกธรรมดาได้อีกคนหนึ่งที่มีประเด็นถกเถียงกันว่าน่าสงสารหรือเปล่านั่นก็คืออดีตจักรพรรดิจากการที่ตอนแรกแค่รู้ว่าเขามีรสนิยมชอบเด็กแต่ยังไม่รู้สาเหตุว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงแต่หลังจากนั้นพอรู้สาเหตุที่มาที่ไปว่าโดนกดดันโดนบีบบังคับจากแม่มาตลอดทำให้เกิดอาการเรียกได้ว่าประสาทเป็นบ้าแล้วก็กลัวผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาแต่หลายคนก็ตั้งคำถามว่าแล้วนั่นมันเป็นสาเหตุหรือเป็นเหตุผลที่จะต้องไปลงกับเด็กผู้หญิงด้วยเหรอเพราะว่าจริงๆแล้วการแต่งตั้งการรับเด็กผู้หญิงเข้ามาเป็นสนมก็สามารถที่จะทำได้แต่ก็ยังมีธรรมเนียมปฏิบัติอยู่ตรงที่ว่าถ้าสนมยังไม่เป็นสาวยังเด็กเกินไปจักรพรรดิก็จะไม่แตะต้องตัวสนมเลยจนกว่าสนมจะอยู่ในวัยที่สมควรที่จะมีลูกได้ซึ่งในโซเชียลมีเดียของต่างประเทศก็ได้มีการถกเถียงประเด็นนี้เยอะมากว่าการที่โดนแม่บีบบังคับก็ไม่ใช่ข้ออ้างที่จะไปกดขี่หรือไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องกับเด็กตอนนี้ทุกคนน่าจะเคลียร์ถึงตัวตนที่แท้จริงของจินชิแล้วซึ่งผมจะบอกว่าเรื่องราวดาร์กของราชวงศ์นี้ยังมีอีกในส่วนของจักรพรรดินีแม่ของอดีตจักรพรรดิซึ่งอยากจะบอกว่าเรื่องราวดาร์กไม่แพ้กันแล้วเรื่องยุ่งหลายๆอย่างเช่นเรื่องของระบบธาตุจักรพรรดินีก็มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างมากด้วยแล้วในคลิปถัดไปผมจะเอาเรื่องราวดาร์กในหมอยาโคมแดงมาเล่าให้ฟังอีกซึ่งผมเองก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าเรื่องนี้ก็จะมีดาร์กไซด์ที่ลงไปค่อนข้างสุดอยู่เหมือนกันสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณสมาชิกและขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาถึงท้ายคลิปนี้สำหรับคลิปนี้แยกย้ายครับ